กศน.ร่วมกับสำนักงานปปช.ภูมิใจเสนอสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับสโมสรเราจะไม่เอาคำว่าทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันนะครับครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางปปชนั้นนำมาฝากให้กับพวกเราเป็นประจำครับสโมสรสุจริตสวัสดีครับได้เวลาเปิดสโมสรแล้วนะครับเพราะนี่คือสโมสรสุจริตกับผมเจษฎามณีรัตน์นะครับติดตามเราได้ครับตามวันและเวลาเดียวกันนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เปิดรายการแบบสดใสหน่อยครับเพราะว่าแขกรับเชิญของผมเป็นน้องๆจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษาครับน้องๆเหล่านี้มีความสามารถในเรื่องของการทำหนังสั้นครับและที่สำคัญได้รับรางวัลชมเชยมานะครับในการทำหนังสั้นต้านโกงของสำนักงานปปช.เขาใช้ชื่อทีมที่มีชื่อว่า Foreshadow ครับคนนี้คุณผู้ชมครับเขารวมตัวกันหลายคนที่สำคัญมีแบ็กอัพอย่างดีก็คือเป็นอาจารย์แล้วก็โรงเรียนนะครับรางวัลที่ได้มาอย่างที่บอกไปสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็กระตุ้นให้น้องนั้นสร้างพลังในการต้านโกงด้วยนะครับซึ่งเราจะมาพูดคุยกันในช่วงของสุจริตจับประเด็นนะครับแต่ว่าตอนนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันในช่วงสุจริตติดตามครับช่วงสุจริตติดตามและนั่นแหละครับคือเรื่องราวดีๆนะครับที่นำมาฝากกันในช่วงสุจริตติดตามนะครับส่วนช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับจะพาไปพบกับความสดใสของน้องๆทีม Foreshadow ครับของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษาทีมนี้เขาได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดหนังสั้นต้านโกงของสำนักงานปปช.ที่ใช้ชื่อว่าทุกเสียงมีค่าช่วงหน้ามาพูดคุยกันสักครู่เดียวครับ ขอบคุณท่านมากครับถ้าไม่ได้ท่านนะ
โครงการนี้ไม่สำเร็จแน่นอนเลย ส่วนในเรื่องอย่างว่าก็ต้องช่วยเหลือกันเงินสกปรกเอาคืนไป เอาคืนไป อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ขี้โกง อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ช่วงสุจริตจับประเด็น สุจริตจับประเด็นในวันนี้นะครับจะมาพูดคุยกับน้องๆคนเก่งนะครับที่เขามีความสามารถในการผลิตหนังสั้น จนกระทั่งได้รับรางวัลชมเชยนะครับในโครงการหนังสั้นต้านโกงของสำนักงานปปช.ประกาศผลไปแล้วครับรางวัลนี้กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องอาศัยทั้งความสามัคคีของน้องๆรวมไปถึงการสนับสนุนของโรงเรียนแล้วก็ครูอาจารย์นะครับวันนี้จะมาพูดคุยกับน้องๆโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษาเขาใช้ชื่อทีมที่ชื่อว่า Four Shadow ส่วนเรื่องแล้วก็ธีมเดี๋ยวต้องไปถามน้องเขาเองวันนี้มากัน4คนนะครับน้องคนแรกนะครับน้องรัตดาวันบุญชมน้องลีน่าครับผมนะฮะส่วนอีกน้องอีกท่านหนึ่งนะครับน้องสิริตาสิริวงศ์ครับน้องดรีมครับสวัสดีตานะครับนะครับส่วนน้องผู้ชายกันบ้างน้องธนพัฒน์บำเพ็ญภูน้องฟิลครับนะครับและสุดท้ายน้องสุภกรแสงพิทักษ์น้องออยละครับผมสวัสดีน้องๆทั้ง4ท่านด้วยครับสวัสดีครับผมวันนี้มาในชุดนักเรียนเต็มยศเสื้อแตกต่างเขามากเลยนะฮะโรงเรียนเราถามนิดนึงก่อนจะไปรู้จักกับว่าทำอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์ทำความรู้จักโรงเรียนสักนิดนึงชุดอันนี้คือชุดประจำโรงเรียนถูกต้องไหมฮะใช่ค่ะอันนี้มไหนกันบ้างครับม.6 หมดเลยค่ะทั้งหมดเลยใช่ม.6 แสดงว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีการพูดคุยกับอาจารย์บอกว่าตั้งแต่ม.5 นะบังคับให้เรียนเรียกว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกอะใช่ไหมฮะคือตั้งแต่ม.4 ตั้งแต่ม.4 เลยเหรอฮะแสดงว่าทุกคนตอนนี้ตัดต่อเป็นหมดพอได้ค่ะพอได้เป็นพื้นฐานใช่ไหมครับคราวนี้ถามสักนิดนึงวันนี้เนี่ยมาในฐานะได้รับรางวัลชมเชยการประกวดหนังสั้นของสำนักงานปปช.ทราบเรื่องมาเสร็จปั๊บก็แน่นอนอาจารย์รับมาก่อนหลังจากนั้นมากระจายที่ใครต่อก็อาจารย์ก็มาถามเขาว่าแบบอยากให้ใครแบบอยากเข้ากลุ่มไหมอยากแบบทำไหมอะไรอย่างนี้ก็มาปรึกษากันก่อนค่ะรับสมัครค่ะรับสมัครค่ะแล้วก็เป็นการดึงเข้ามาใช่ค่ะแล้วใช้ชื่อทีมว่า Four Shadow ค่ะทำไมถึงเป็นชื่อนี้ก็มีด้วยกัน4คนนะคะก็เงา4เงาเป็น4เงาไปใช่ค่ะเพราะว่าหนังของเราเป็นแนวไหนฮะก็ใครตอบใครแนวแบบว่าเป็นเงาเพราะว่าไลท์แบ็คไลท์ครับมันแตกต่างจากหนังเรื่องอื่นปกติครับหนังปกติคือจะถ่ายแล้วแบบเห็นเป็นคนเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าแบ็คไลท์จะเป็นแต่เงาอย่างเดียวครับแล้วก็แสดงออกมาทางท่าทางสื่อไปเรื่องต่างๆที่จะทำแบ็คไลท์ที่บายผู้ชมฟังก่อนคือจะมีผ้าสีขาวใช่ครับวางไว้ด้านหน้าถูกต้องไหมฮะใช่ค่ะแล้วก็มีไฟใช่ครับส่องก็ไปด้านหลังใช่ครับแล้วคนอยู่ตรงไหนคนอยู่ตรงหลังผ้าพอดีหลังผ้าแต่หน้าไฟครับก็จะเห็นเป็นแบบเป็นแสงเป็นเงาใช่ครับใช่ค่ะใช่ไหมฮะก็เลยสื่อแบบนั้นออกมาใครเป็นคนคิดพล็อตเรื่องฟิลคิดค่ะฟิลคิดพล็อตเรื่องยังไงบ้างครับตรงนี้ก็ประมาณว่าเรื่องนี้ที่จะทำเพราะว่ามันเงามันจะได้ไม่เห็นต่อแบบเงาคือมันไม่ได้แสดงถึงคนจริงๆครับใช้เป็นเงาสื่อแทนครับก็ประมาณแบบใช้เงาเพื่อที่จะให้คนดูแบบแปลกตานิดนึงครับเพราะว่าหนังปกติเขาไม่ทำอย่างนี้อยู่แล้วครับหนังปกติเนี่ยเวลาเราจะเข้าใจก็คือ1ต้องมีบทพูดก็เข้าใจกันได้2อาการสีหน้าใช่ครับแต่ครั้งนี้สีหน้าไม่มีนะฮะเพราะมันมืดหมดใช่ไหมฮะเราคิดว่าอะไรคือจุดเด่นแล้วทำยังไงถึงให้คนเขาน่าจะเข้าใจได้ง่ายก็ออกแบบในแบบเราต้องแสดงท่าทางให้พยายามที่จะสื่อคนให้ได้ครับแล้วก็เรื่องของหน้าสีหน้าก็
ออกมาทางท่าทางอย่างเดียวครับล้วนๆเลยครับ ใช่ครับ ใช้ท่าทางอย่างเดียว ใช่ เลย ครับ พอหลังจากที่เรามีพล็อตเรื่องแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะคือโจทย์มาให้มา3 นาที ใช่ครับ แต่ละคนทำหน้าที่อะไรกันบ้างอ่ะอันนี้เขียนพล็อตเรื่องไปแล้วถูกต้องไหม ใช่ ฟิลนอกจากนั้นมีอะไรอีกไหมของฟิล ก็มีแสดงเป็นนักการเมืองครับ อ๋อนักการเมือง ใช่ครับ เขาดูหน้าตาอิ่มนะ ใช่ กินมาเยอะใช่ไหมฮะจะเป็นประมาณอ้อยทำหน้าที่เป็นอะไรครับ เป็นชาวนาครับ เป็นชาวนาเขาดูจากอะไรคาแรคเตอร์เรา สีหน้าอันไม่มีจะกินของเราดีกว่า อันนี้ก็เป็นออยเป็นชาวนาไป ครับผม มาเป็นของ ดีมค่ะ รีมเป็น ดีมเป็นตึกแล้วก็เป็นข้าวค่ะ เป็นตึกเป็นข้าว เป็นบทบาทที่ยากมากเวลาข้าวปิวนะฮะ ใช่ค่ะ ผิวไหวลีน่า เป็นตึกเหมือนกัน เป็นตึกเหมือนกันจะเป็นตึกใหญ่กับตึกเล็ก ตั้งคู่กันแบบนั้นใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ 4 คนเองเหรอฮะนักแสดงมีกี่คนนะนักแสดง นักแสดงมี4 คนครับ แต่ว่าพวกเรื่องต่างๆ ครับ พวกการขึงผ้าพวกนี้เราไม่ได้ใช้เป็นแบบเป็นอุปกรณ์ที่เขาขึงนะผมให้พวกนักเรียนที่อยู่ในห้องเราครับ ช่วยกันขึงผ้าไว้ครับ ครับ ครับ ก็เลยแบบใช้ทั้งห้องเลยครับที่ อ๋อ ช่วยกัน คือจริงๆอ่ะเบื้องหลังมีเยอะ ใช่ค ใช่ รับ ค่ะเบื้องหลังมีเยอะมาก คนก็จับภาพไปแบบนั้นใช่ไหมฮะ ใช่ แต่4 คนที่เป็นเฮดหลัก ใช่ครับ นอกจากแสดงแล้วยังทำหน้าที่ตัวอื่นอีกไหมของลีน่า ค่ะก็มีบางครั้งที่เพื่อนหิวก็จะเป็นอาสาไปซื้อมาให้ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็ดูแลเรื่องอิ่มท้องไป ค่ะ นอกจากเป็นตึกแล้วเป็นอะไรอีก ก็หาอุปกรณ์ค่ะ อืม ก็จัดหาอุปกรณ์ ครับ อุปกรณ์เยอะไหม ก็ไม่เยอะค่ะ มีโฟม แล้วก็มีใบเตยค่ะ ครับ ค่ะ แล้วก็มีผ้าแค่นั้นแหละค่ะ อืม อืม ครับ ใครเป็นผู้กำกับ เอางี้ดีกว่า ใครเป็นผู้กำกับ เพราะว่าคนกำกับเนี่ยจะต้องดูภาพรวมทุกอย่าง ถูกต้องไหมฮะ ใครเป็นคนกำกับ คุณครูค่ะ คุณครูเป็นคนดูภาพรวมกำกับ ใช่ค่ะ ซ้อมกันกี่รอบ ถามออยดีกว่าเดี๋ยวออยไม่มีบทพูด ออยซ้อมกันกี่รอบครับ หลายรอบมากครับ เหรอฮะ ไอ้ที่มันคัดเทคกันหลายรอบเนี่ยมันยากตรงไหน มุมมันไม่ได้ครับ อืม มุมไม่ได้คือ มุม มุม เงา กล้องไม่ได้หรือว่ามุมเงา มุมเงาครับ อ๋อ มุมเงาไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเล่นได้อย่างชัดเจนมากใช่ไหม ใช่ค่ะ นี่คือ ผ้าหย่อนด้วย ผ้าหย่อนก็ไม่ได้ ใช่ค่ะ ต้อง นี่ ภาพ คือ เป็น จุด ต่อเวย าก ลาใช่ครับ มีปัญหาอะไรบ้างระหว่างถ่าย ก็ส่วนใหญ่จะแบบปิดแสงพลาดบ้างนะปิดแสงพลาดแล้วบางครั้งก็ต้นหญ้าบางครั้งมาไม่ทันเลยค เอา รับ มาไม่ทันนี่ผิดที่คนนี้ นี่ต้นยาคนนี้ใช่ไหมฮะ ครับ อ๋อนั่นคือปัญ หลาย หา ๆส่วนใช่ครับ งบประมาณ เป็นเด็กๆอยู่แน่นอนจะควักกระเป๋ากันมาเองเนี่ย มันอาจจะเกินไปสักนิดนึงงบประมาณเอามาจากไหน ก็มีทางผอเขาก็ให้สถานที่ซ้อมแล้วจัดถ่ายทำมาด้วยครับ อืม งบประมาณก็ไม่คนละไม่กี่บาทเองค่ะ เพราะว่าก็ช่วยๆกันออกค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็ซื้อผ้ามา ครับ ค่ะ ทั้งหมดประมาณกี่บาท งบประมาณทุนมหาศาลกับหนังเรื่องนี้ 1,200 บาทค่ะ 1,200 บาท เขาตอนนี้ไปดูเขาทำหนังนะคนละ 1,200 ล้านบาทนะฮะ นี่เรา 1,200 บาท ใช่ค่ะ ได้เป็นหนังหนึ่งเรื่อง แล้วก็ได้รับรางวัลมาด้วย ใช่ค่ะ เรามองว่าทำไมคณะกรรมการถึงชอบหนังของเรา แล้วก็มอบรางวัลชมเชยให้กับเรา ใครตอบดี เอาลีน่าก่อน ลีน่าได้ดูแล้วใช่ไหม ค่ะได้เลยแล้วค่ะ พอกรรมการตัดสินเรามองว่าจุดไหนที่เราคิดว่านี่แหละชนะใจกรรมการ น่าจะเป็นเงาค่ะ เพราะเราใช้การเล่นในการใช้เงา มันแปลก ใช่ มันแปลก เป็นการสื่อที่ไม่ค่อยมีใครได้ทำ ฟิล ก็น่าชอบเพราะว่าเนื่องจากเราออกแบบด้วยครับ ออกแบบว่าเราแสดงให้คนเห็นว่าในเงาเนี่ยมันคือเป็นแบบมุมมืดของคนที่ทำไม่ดีครับ ครับ นี่คือน่าจะเป็นจุดหลักๆนะฮะ ใช่ ที่ให้คณะกรรมการเลือกของเรามา ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ เราจะไปดูครับว่าเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไร เขาต้องการจะสื่ออะไรผ่านการต้านโกงในครั้งนี้ ผ่านละครหรือว่าหนังสั้นเรื่องนี้ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ งบประมาณทุกปีอ่ะฝีมือท่านล้วน โต๊ะนี้ไม่มีการเสิร์ฟหรือไงเนี่ย ๆใจเย็นครับท่าน โต๊ะนี้อ่ะ VIP ครับ ทหารมาแล้วค่ะ ถนน โรงเรียน สะพาน ชอบนักไม่ใช่เหรอ กินเข้าไปสิ กินเข้าไปเนี่ย กินให้จุกไปเลย รู้ไหมเป็นใคร อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย อ
ายไหมเนี่ยฮะของเนี่ยจะขายไหม ของขายแต่ไม่ขายคนขายเสียง ขี้โกงขี้โกงขี้โกง ออกไป ออกไปเลยออกไปเลยไป อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย สุจริตจากประเด็นในวันนี้คุยกันด้วยความสดใสกับน้องๆเมื่อสักครู่นี้ที่พูดกันไปแล้วนะครับ น้องๆเหล่านี้เนี่ยเขามีความคิดความอ่านในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสั้นจนกระทั่งสามารถได้รับรางวัลชมเชยนะครับก็ทีมโฟร์ชาโดว์เอาละฮะเมื่อสักครู่นี้คุยกันไว้ 1,200 บาทสร้างหนัง3นาทีเป็นละครสั้นจนกระทั่งไปคว้ารางวัลมาได้ถามถึงพล็อตเรื่องหน่อยเล่าเรื่องยังไงได้บ้างมันเริ่มจากอะไรบ้างฮะหนังเรื่องนี้ก็จะมีชาวนาอยู่คนหนึ่งนะครับ อืม กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ครับ ครับ แล้วก็มีนักการเมืองคนหนึ่งนะที่ไปสมัครเป็นผู้เลือกผู้แทนสสนะครับเดินเข้ามาแล้วบอกว่าเนี่ยแบบอธิบายเรื่องว่าอะไรอะถ้าเราเป็นนะถ้าเราเป็นสสเนี่ยเราจะคุมพื้นที่นี้ดีมากเลย ครับ เราเลยแบบทำการซื้อเสียง แล้วชาวนาคนนั้นนะครับเหมือนแบบเห็นด้วยกับนักการเมืองคนนั้นก็เลยให้ตังค์ไป ก็จะเป็น นี่ ว่า ครับก็รับตังค์มาค รั รั บบ ตังค์มา ใช่ครับ อ๋อให้ตังค์ไปก็รวยกว่านะรวยกว่า สสอีกก็คือรับตังค์สสมา ใช่ครับผมแล้วจากนั้นก็เริ่มก็ในเรื่องก็เริ่มครับก็ชาวนาก็เกี่ยวอยู่ครับแล้วเมื่อถึงวันเลือกตั้งเรียบร้อยชาวนาก็ไปเลือกตั้งครับแล้วก็เลือกสสคนนั้น อืม พอนักการเมืองคนนั้นครับได้เป็นผู้นำของเมืองแล้วครับเขาก็ได้แบบชาวนาเขากำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวอยู่ครับเขาก็ได้ไปแบบสร้างตึกทับถมที่อะไรพวกนี้ครับ อืม แล้วก็แสดงให้ถึงว่าเขาแบบเขาไม่สนใจหรอกว่านี่เป็นแค่ชาวนานะอันนี้เขาต้องการที่จะได้รายได้ของเขามาคืนมาครับ ครับ ชาวนาก็แบบเหมือนคิดผิดอะไรเงี้ยแล้วตอนจบก็คือเหมือนพีคกับตัวนั้นก็คือแกเป็นชาวนาไม่รับเงินมาครับ คือเป็นการลงเลือกตั้งอีกหนึ่งสมัย ใช่ครับ คือสมัยนั้นได้รับไปแล้วนะฮะคราวนี้เรื่องเริ่มเปลี่ยนมาแล้วรับอีกหนึ่งสมัย มันเป็นแบบตอนแรกครับคือแค่ความคิดของชาวนาครับ อ๋อ ใช่ครับ อันนั้นคือความคิด ใช่ครับ อ๋อฮะ ความคิดของชาวนาว่าถ้าสสเนี่ยมาจะเป็นอย่างนี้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 ครับ อืม ก็เลยทำให้แบบพอมาถึงตอนจบเรื่องก็เปลี่ยนเป็นแบบชาวนาไม่รับแล้วก็ไล่นักการเมืองกลับไปครับ เหมือนเป็นการอธิบายหัวในความคิดของชาวนา ใช่ครับ ออกมาเป็นรูปก่อนหลังจากนั้นก็ย้อนกลับมา ใช่ครับว่าถ้าขายเสียงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ครับ ก็เลยเป็นจุดจบของหนังเรื่องนี้ ใช่ครับ เอาละฮะ พอปั๊บได้รับรางวัลชมเชย รางวัลมีอะไรบ้าง ก็ได้เงินรางวัลมา 10,000 บาทครับ 10,000 บาท ลงทุน แล้ว ไป ก็ 1,200นะ ใช่ครับ คุ้มค่ามาก แล้วมีอะไรอีกฮะ ก็มีใบประกาศของที่เขาให้มาของทีมของเราครับทางปปชเขาให้มาครับ อ๋อ 10,000 บาทมาแบ่งยังไงกันบ้างคะเนี่ย ก็ เพราะเขาบอกว่าเราต้านคนโกงอยู่นะ 10,000 บาทแบ่งกันยังไงบ้าง ก็แบ่งกันแค่คนละพันครับแล้วนอกนั้นก็เหมือนเสริมให้กับโรงเรียนไปครับ อ๋อ ก็ให้เผื่อปีหน้า ใช่ครับ ใช่ค่ะ ทำอีกก็ใช้งบตรงนี้ไป ใช่ ท ครับ ำพอหลังจากที่เราทำหนังสั้นเรื่องนี้เสร็จปั๊บดีน่าความคิดเรื่องของการโกงคอร์รัปชันมุมมองเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนนะคะ ยังไงบ้าง ก็หนูคิดว่า ความเปลี่ยนแปลงที่หนูได้นะหนูคิดว่าหนูอ่ะจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นต่อๆไปค่ะ ครับ ค่ะ สั้นๆแต่ฟังดูดี เริ่มต้นที่ตัวลีน่าก่อนเลย ค่ะ ปกติซื้อหนมไม่จ่ายตังค์ซื้อเสียมาเป็นจ่ายตังค์บ้างแล้วนะฮะใช่ไหมฮะดีมครับ ก็มุมมองของหนูนะคะ หนูว่าหนูสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับรุ่นน้องค่ะ ว่าแบบสายของเรามีมาตรฐาน เหมือนสายวิทย์คณิตแล้วก็สายศิลป์คำนวณค่ะ เพราะนี่เป็นสายใหม่ ใช่ค่ะ สายเขาเรียกว่าเป็น ศิลป์คอมพิวเตอร์ค่ะ ศิลป์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะอ๋อฟิลครับ ทัศนคติที่ได้หลังจากได้รับรางวัลนี้มาทำหนังนี้เสร็จปั๊บยังไง ก็ได้เปลี่ยนตัวเองอะตัวเองผมบอกตรงนะคือความคิดผมอะแต่ก่อนเคยคิดว่าถ้าโกงไปเงี้ยถ้าไม่มีคนรู้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะ อืม แต่ถ้าเมื่อเรามาลองต่อต้านลองดูเนี่ย ถ้าเราทำไปอะมันจะมีผลดีต่อเรายังไงบ้าง ครับ ครับแล้วถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่เริ่มต้นทำอะครับ ก็ไม่มีใครอยากจะทำตามเราหรอกครับ อืมฮะออยครับ ครับพอได้รางวัลนี้มามันเป็นสิ่งเตือนใจผมครับ อืม ให้ไม่คิดโกงครับทำแต่ความดี ครับผม
เอาละฮะตอบหน้าตาด้วยความมุ่งมั่น เอาละคุณผู้ชมครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆนะครับ แน่นอนปีนี้เราม .6 ปีหน้าจะต้องมีน้องๆสายเลือดใหม่ขึ้นมาแทน อยากจะฝากอะไรไปถึงน้องๆบ้างครับ ในเรื่องของการทำละคร ไม่ว่าจะเป็นของสำนักงานปปช.จะเป็นละครหนังสร้างเรื่องอะไรก็แล้วแต่เอาเริ่มใครก่อนเอาออยก่อนแล้วกันอ่ะ ก็ อยากให้น้องๆกล้าแสดงความคิดเห็นครับกล้าทำครับ ครับดีมครับ ก็อยากฝากให้ทุกๆคนนะคะที่รักชาตินะคะ อยากให้มีความกล้าค่ะ มาทำหนังอย่างพวกเราค่ะ เพื่อแบบพัฒนาสังคมต่อไปค่ะ ครับลีน่า ค่ะก็อยากฝากน้องๆนะคะ ที่มีความสามารถมีทักษะในการทำการแสดงค่ะ อยากให้มามีส่วนร่วมในการทำหนังทางนี้ค่ะ ครับแล้วครับฟิลในฐานะที่เรียกได้ว่าเป็นแกนหลักสำคัญในคิดโครงเรื่องคิดพล็อตเรื่องด้วยเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆสักนิดหนึ่งฮะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆว่าไอ้วิดีโอที่เราทำทำเพื่อต่อต้านแล้วก็ต่อต้านการทุจริตทุกๆรูปแบบนะครับ เพื่อนะครับรูปแบบที่เราทำไปคือแบ็คไลท์อยากให้น้องๆสามารถเอาความคิดแบบนี้ครับเอาไปสานต่อได้เรื่อยๆครับครับผมแล้วเรามองว่าวิดีโอของเราตอนนี้ทำออกมาเสร็จเรียบร้อยปั๊บจะไปใช้ไปต่อยอดอนาคตยังไงต่อตอนนี้มีการไปฉายยังไงบ้างฮะ ก็มีนำเอาไปทางโรงเรียนนะครับจะมีวิชาที่เป็นวิชาจริยธรรมนะครับเพื่อให้น้องๆเขามาประชุมกัน ผมก็นำวิดีโอนะครับไปให้น้องๆเขาดูได้ครับ ทุกชั้นเลยไหม ได้ทุกระดับชั้นได้ครับ พอน้องๆดูเสร็จปั๊บติชมยังไงมาบ้าง ก็มีแบบว่าตอบรับมาแบบว่าแล้วถ้าโกงไปอะไรเงี้ยแล้วถ้าโกงไปแล้วแบบคนอื่นเขาไม่รู้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอเพราะว่าถ้าน้องไม่คิดจะทำอะครับยังไงมันก็เป็นความดีติดตัวของเราไปเรื่อยๆครับถ้าน้องทำก็เหมือนแบบเป็นเวรกรรมตามๆไปอ๋อฮะแล้วคุณผู้ชมครับนี่นะครับเป็นความคิดความอ่านของน้องๆนะครับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษาทีม4 Shadow ทีมนี้ผมบอกคำเดียวว่าไม่ธรรมดานะครับเขาก็สามารถคว้ารางวัลมาได้และทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับอย่างที่บอกไปก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากท่านอาจารย์ด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมท่านไหนน้องๆท่านไหนสนใจอย่าลืมนะครับลองครับนำตัวอย่างเหล่านี้คิดเสร็จแล้วปุ๊บต้องทำเสร็จแล้วได้ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่เริ่มจากศูนย์ถึงแม้ว่าจะได้แค่1แค่2ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้ง4คนด้วยที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับขอบคุณมากครับน้องๆครับแล้วครับผู้ชมครับเช่นเคยนะฮะยังคงที่จะร่วมกันติดชมรายการเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เราทั้ง4คนพร้อมกับทีมงานลาไปก่อนแล้วครับผู้ชมครับสวัสดีครับช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องดีปปช.สมุทรสงครามแถลงข่าวผลการดำเนินงานรอบ 6 เดือนปีงบประมาณ 2558 และชี้แจงซักซ้อมแนวทางวิธีปฏิบัติในการเปิดเผยวิธีการคำนวณราคากลางในระบบอิเล็กทรอนิกส์และการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของโครงการที่หอประชุมพิพัฒน์มงคลองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนางสวรรญารัตนราชผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสมุทรสงครามแถลงข่าวผลการดำเนินงานของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสมุทรสงครามรอบ 6 เดือนปีงบประมาณ 2558 และเปิดการประชุมชี้แจงซักซ้อมแนวทางวิธีปฏิบัติในการเปิดเผยวิธีการคำนวณราคากลางในระบบอิเล็กทรอนิกส์และการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของโครงการตามมาตรา 103/7 แก่หน่วยงานของรัฐและกลุ่มบุคลากรที่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐเพื่อป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐเนื่องจากการกระทำผิดในการสมยอมราคาหรือหัวประมูลงานจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐเป็นจำนวนมากสำนักงานปปช.จึงจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการกระทำความผิดในการสมยอมราคาหรือหัวประมูลงานจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐขึ้นหากพบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ
หรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำผิดต่อหน้าที่ราชการหรือความผิดอื่นใดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2552 ในลักษณะที่เป็นการกระทำผิดซึ่งหน้าโปรดแจ้งข้อมูลและเบาะแสหรือแจ้งเรื่องร้องเรียนได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสมุทรสงครามชั้น 2 สำนักงานสัมภากรพื้นที่สมุทรสงครามถนนเอกชัยตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม 75000 หรือจะติดต่อสำนักงานปปช.โทร 02-528-4800 หรือทางเว็บไซต์ www.nacc.go.th หรือสายด่วน 1205สำนักงานปปช.ขอตั้งปณิธานตามรอยพ่อขอทำดีความเพียรที่ถูกต้องเป็นธรรมและพึงประสงค์นั้นคือความเพียรที่จะกำจัดความเสื่อมให้หมดไปและระวังป้องกันมิให้เกิดขึ้นใหม่กว่าจะได้ผ้าทอคุณภาพดีแต่ละผืนช่างทอผ้าอาจต้องใช้เวลานานนับเดือนนอกจากทักษะความชำนาญแล้วความเพียรพยายามและศรัทธาในงานที่ทำคือหัวใจของความสำเร็จทุกวันนี้ผ้าทอบ้านเขาเต่าไม่เพียงสร้างรายได้และชื่อเสียงให้คนในชุมชนเหนืออื่นใดนี่คือบทเรียนของความเพียรที่สานต่อไปสู่คนรุ่นใหม่กว่าจะได้ชิ้นงานมาชิ้นหนึ่งมันมีทั้งความภาคภูมิใจและความที่เราลงความตั้งใจเข้าไปแล้วพอแม่เล่าให้ฟังว่างานนี้เป็นโครงการของพระองค์ท่านนี่เริ่มมาแล้วก็สอนแม่มาตั้งแต่แรกก็อยากจะสืบทอด